สวัสดีครับวันนี้ก็เอาเจ้าลูกชายมาซ่อมท่อแล้วกันเป็นเสียงดังครับเสียงดังปลายท่อเสียงดังเร็วๆนี้ผมจะรีวิวคันนี้ให้ดูนะครับ ก็ซื้อมาก็ปีกว่าแล้วปี9 เดือนโอเคเดี๋ยวช่างมาแล้วเดี๋ยวคุยกับช่างก่อนโอเคนะครับผมไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีคีนะครับเมื่อสักครู่ก็คุยกับช่างไปแล้วก็น่าจะเป็นวันจันทร์อังคารที่จะถึงนี้แล้วครับแต่ก็ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวก็ต้องมาอีกทีนะครับผมช่างสั่งของไปแล้วแต่ยังไม่มาโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับผมวันนี้เดี๋ยวจะรีวิวคันนี้ให้ดูนะครับผมซื้อมาตั้งปีกว่าแล้วยังไม่ได้รีวิวเลยไปก่อนนะครับสวัสดีครับ